สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมไอเดียของวิดีโอในวันนี้เนี่ยอิงได้แรงบันดาลใจมาจากยูทูบเบอร์ต่างประเทศหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์ชาร์ลส์เวลช์หรือว่าคุณแม่ไฮรัมนะครับนั่นก็คือการใช้ Tier Maker นะครับเพื่อที่จะจัดอันดับสกินแคร์แบรนด์ดังๆก็เลยจะขอยืมมาลองสำหรับพวกสกินแคร์ดังๆในบ้านเรานะครับใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอิงได้รีวิวสกินแคร์เป็นร้อยแบรนด์แล้วนะครับแต่ว่าในวิดีโอก่อนของอิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกตรงปกหรือจกตานะครับหรือว่าเบื้องหลังแบรนด์ต่างๆเนี่ยอิงก็จะเน้นการแกะส่วนผสมแล้วก็รีวิวเชิงลึกมากๆนะครับซึ่งวิดีโอในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการสรุปความคิดเห็นโดยรวมของอิงเกี่ยวกับแบรนด์พวกนี้แล้วก็เป็นการให้ฟีดแบ็กกับแบรนด์พวกนี้ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนพร้อมจะไปฟังอิงบ่นประมาณ20 นาทีนะครับโดยไม่การันตีสาระแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับอิงก็ได้ถามเพื่อนๆบน IG มาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากให้อิงจัดอันดับแบรนด์ไหนบ้างแล้วก็ได้รวบรวม15แบรนด์ที่คน request มาเยอะที่สุดโอเคครับเทียร์ต่างๆที่ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับก็จะมีเทียร์1ซึ่งแปลว่าดีที่สุดนะครับเขาตั้งชื่อว่า get on my face นะครับหรือว่ามาอยู่บนหน้าชั้นเดี๋ยวนี้ไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงเทียร์4โยนทิ้งนะครับแล้วก็มีเทียร์5ใช้สำหรับเท้าค่อนข้างโหดมากๆนะครับซึ่งเทียร์ของอิงเนี่ยก็จะมีความกลัวโดนฟ้องร้องมากกว่านิดนึงนะครับก็ยังอยากเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะครับได้แก่มงลงปังปุท่าได้งงนะแล้วก็บูดภาษาไทยนี่มันได้อรรถรสจริงๆเลยนะครับโอเคหมดลุกแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับที่กลุ่มสกินแคร์เวชสำอางหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอิงไม่เคยพูดถึงแบรนด์ Cetaphil เลยพูดถึงแต่ CeraVe นะครับเรื่องนี้มันต้องมีดราม่าอยู่เบื้องหลังแน่ๆก็ไม่เชิงนะครับอิงมีความลับจะมาบอกด้วยสมัยช่วงที่อยู่อเมริกาเนี่ยอิงใช้แต่ Cetaphil เป็นหลักเลยนะครับอิงคิดว่าส่วนผสมเขาเนี่ยดีไม่เว่นเวอร์นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอย่างอิงมากๆแต่พอมาอยู่ไทยเนี่ยอิงซื้อไม่ลงนะครับเพราะราคามันไม่สมเหตุสมผลกับส่วนผสมอิงขอยกตัวอย่างนะครับตัว Gentle Foaming Cleanser ตัวนี้เนี่ยอิงซื้อมาในราคา730 บาทนะครับสำหรับ236 ml แต่ส่วนผสมที่ได้มาเนี่ยมันธรรมดามากๆเลยนะครับจนอิงว่าแอบเข้าขายน่าเบื่อเลยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับ CeraVe Foaming Cleanser นะครับที่มีราคาต่อยูนิตที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่ามีสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวก humectant หรือว่าส่วนผสมดึงน้ำที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่าแอบน่าสนใจกว่าด้วยซ้ำอย่างเช่นพวก ceramides นะครับแล้วก็ hyaluronic acid cholesterol กับ phytosphingosine ทำให้อิงคิดว่า Cetaphil ในเมืองไทยเนี่ยต้องปรับราคาลงอย่างมากไม่งั้นเนี่ยอิงรู้สึกว่า CeraVe เขาก็จะกินตลาดล่างไปหมดเลยแล้วก็ Eucerin กับ La Roche-Posay ที่ Cetaphil พยายามจะแข่งด้วยนะครับเขาก็กินตลาดบนไปจนหมดแล้วอิงก็เลยขอให้ Cetaphil เนี่ยอยู่ใน tier ก็ทาได้อะแต่ CeraVe อยู่ใน tier มงลงจ้าแบรนด์ต่อไปก็คือ Smooth E นะครับสิ่งที่อิงชอบเกี่ยวกับแบรนด์นี้นะครับก็คืออิงรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ทำให้คนไทยที่มีงบน้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงสกินแคร์ได้อย่างเช่นตัว Smooth E Baby Face Foam ของเขานะครับราคาแบบ70 กว่าบาทแล้วก็มีตัว Smooth E Cream ก็ราคาประมาณ100 กว่าบาทเท่านั้นซึ่งอิงรู้สึกว่าส่วนผสม Base Ingredients ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะครับเมื่อเทียบกับราคาแต่ว่าสำหรับแบรนด์ที่ออกตัวเป็นเวชสำอางเนี่ยส่วนตัวแล้วอิงรู้สึกว่าเขาชอบตามเทรนด์อะไรที่มันแปลกๆนะครับอย่างเช่นเซรั่มทองคำนะครับซึ่งอิงคิดว่ามันไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่น่าเชื่อถือที่สนับสนุนการใช้ทองในสกินแคร์นะครับเก็บทองไว้แปะพระพุทธรูปเถอะนะครับแล้วอิงก็รู้สึกว่าเขาตามเทรนด์ช้านะครับอย่างเช่นตัวใหม่ๆของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Clay Mask หรือว่าตัวสารสกัดใบบัวบกนะครับอิงรู้สึกว่ามาช้าไป 2-3 ปีแล้วโดยรวมเนี่ยอิงก็เลยมองว่าเป็นแบรนด์ที่มี potential นะครับหรือว่ามีศักยภาพที่สามารถทำให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ของดีแต่ถ้าเกิดเขาสามารถปรับตัวทั้งการตลาดแล้วก็ส่วนผสมได้เร็วแล้วก็ดีกว่านี้เนี่ยมันก็จะน่าประทับใจมากขึ้นนะครับอิงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าอยากเห็นแบรนด์ไทยดีๆที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่สำหรับตอนนี้อิงก็ขอให้อยู่ในเทียร์งงนะต่อไปนะครับก็คือแบรนด์ La Roche-Posay
แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์เวชสำอางที่ให้ความสำคัญกับการวิจัยมากๆเลยนะครับเพื่อพิสูจน์คุณสมบัติของส่วนผสมของเขานะครับแล้วก็อิงคิดว่าช่วยผลักดันอุตสาหกรรมไปในทิศทางที่ดีมากๆสกินแคร์โปรดของอิงเนี่ยก็คือกลุ่มกันแดดของเขานะครับที่เขาใช้ฟิลเตอร์ที่บริษัทแม่เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะครับแบบมันจะมีสักกี่แบรนด์ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้อ่ะอิงก็ขอปรบมือให้รัวๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงสิ่งที่อิงไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับแบรนด์ La Roche-Posay กันดีกว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่น้ำหอมแรงในผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับในมุมมองของอิงนะครับเวลาที่อิงคิดถึงแบรนด์เวชสำอางเนี่ยอิงจะนึกถึงผู้บริโภคที่มีปัญหาผิวหนังไม่ว่าจะเป็นสิวหรือว่าผิวหนังอักเสบนะครับซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอิงรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองหา sensorial experience ที่ดีนะครับหรือว่าการทาสกินแคร์ที่มันมีกลิ่นหอมมากๆนะครับจนทำให้รู้สึกเหมือนกับตื่นมากลางทุ่งลาเวนเดอร์ใน Provence คนที่เดินมา La Roche เนี่ยคือคนที่กำลังมองหาวิธีกู้ผิวอยู่เพราะฉะนั้นอิงรู้สึกว่าการใส่น้ำหอมที่คุณหมอแล้วก็นักคิดค้นสูตรน้ำหอมเองเนี่ยเขาก็เห็นตรงกันนะครับว่าควรหลีกเลี่ยงถ้าเกิดคุณมีผิวหนังอักเสบหรือว่าเกราะป้องกันผิวที่ไม่แข็งแรงทำให้ส่วนตัวเนี่ยอิงรู้สึกว่า La Roche-Posay ยังไม่ค่อยเข้าใจ target audience เขาดีเท่าที่ควรหรือเปล่าอิงก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าจะให้เขาอยู่ในเทียร์ปังปุหรือว่าทาได้ดีอิงขอให้อยู่ในเทียร์ทาได้ก่อนละกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมันก็มีหลายๆตัวของเขาที่อิงชอบเหมือนกันไปกันต่อนะครับที่แบรนด์ Eucerin เอาจริงๆเนี่ยอิงคิดว่า product เขาเยอะมากนะครับแบบเวลาอิงไปยืนหน้าแผงเขาเนี่ยอิงก็จะกลืนน้ำลายหนึ่งทีพนักงาน Eucerin เนี่ยเขาก็จะรีบวิ่งเข้ามาให้ความรู้นะครับแต่ในใจอิงก็อยากบอกว่าอย่าเพิ่งให้ความรู้เลยครับให้เก้าอี้อิงสักตัวหนึ่งก่อนดีกว่าคงจะต้องยืนพลิกหลังกล่องอยู่อีกนานเลยนะครับจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่วิจัยพอๆกับ La Roche เลยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลายตัวมากโดยเฉพาะตัว anti aging ที่เป็น Q10 ของเขานะครับแล้วก็ตัว Thiamidol ที่ช่วยลดจุดด่างดำที่ต่างทำงานวิจัยเยอะมากๆเลยนะครับอิงก็ประทับใจสุดๆแต่อย่างหนึ่งที่อิงสังเกตเกี่ยวกับ Eucerin ประเทศไทยเนี่ยก็คือมักจะมีการตลาดแบบ clean beauty สร้างความกลัวให้ส่วนผสม paraben นะครับหรือว่า petrolatum ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าส่วนตัวอิงไม่ชอบการตลาดสร้างความกลัวโดยไม่จำเป็นแบบนี้นะครับแล้วอิงก็รู้สึกผิดหวังโดยเฉพาะเมื่อมันมาจากแบรนด์ที่ควรจะตีความงานวิจัยได้เก่งกว่านี้และ Eucerin เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้นำเวชสำอางที่เก่าแก่นะครับแบรนด์รุ่นน้องแบรนด์ SME เนี่ยก็มองเป็นแบบอย่างอยู่ตลอดอิงเลยคิดว่าการทำการตลาดแบบนี้เนี่ยมันทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ท็อกซิกและสุดท้ายเนี่ยผู้บริโภคก็คือคนที่จะต้องมานั่งกังวลนะครับแล้วก็ปวดหัวว่าเฮ้ยฉันจะใช้ส่วนผสมอันนี้ได้ไหมหรือว่ามันจะอันตรายไหมโดยที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยส่วนผสมพวกนี้มันไม่ได้น่ากลัวเลยใครอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับ Clean Beauty เนี่ยก็สามารถไปฟังอิงโงะฝาแฝดของอิงได้นะครับเขาก็อธิบายดีมากเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยอิงก็เลยขอให้ Eucerin ไปอยู่กับ La Roche นะครับที่เกือบปังปุแต่ว่าก็ทาได้อะโอเคครับเราไปกันต่อที่ counter brand กันบ้างดีกว่าและแบรนด์แรกก็คือ Estee Lauder นะคะตอนที่อิงกลับมาไทยเนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำให้อิงตกใจมากๆเลยนะครับก็คือคนไทยทุกช่วงอายุเลยเนี่ยมีความค่อนข้างติดแบรนด์ที่เราเรียกว่า legacy brand นะครับหรือว่าแบรนด์เก่าแก่ไม่ว่าจะเป็น Estee คาแลงนะครับลานคอมหรือว่า La Mer ซึ่งตอนอยู่อเมริกาเนี่ยจะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนอายุมากหรือว่ารุ่นแม่ๆเท่านั้นนะครับที่ให้ความสนใจกับแบรนด์พวกนี้สำหรับอิงเนี่ยมองว่าแบรนด์ Estee Lauder เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าตัว Advanced Night Repair ก็มีส่วนผสมที่น่าสนใจอยู่เยอะนะครับซึ่งอิงก็เคยรีวิวไปแล้วแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่าของแพงไม่ใช่ของที่ดีที่สุดเสมอไปของที่เหมาะกับผิวของคุณมากที่สุดตั้งหากเป็นของที่ดีที่สุดส่วนตัวอิงคิดว่า Counter Brand เนี่ยชอบแอบซ่อนอยู่หลังการตลาดและความลึกลับของส่วนผสมนะครับที่เป็นความมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนไสยศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์นะครับส่วนตัวอิงชอบส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะนะครับแล้วก็ประวัติการใช้ยาวนานมากกว่าส่วนผสมลึกลับอิงขอนอกเรื่องเพื่อยกตัวอย่างนะครับมีแบรนด์ใหม่ชื่อ Dew ที่อเมริกานะครับที่เขาใช้แต่ส่วนผสมที่มีงานวิจัยน่าสนใจสนับสนุนทั้งนั้นเลยและเขาเปิดเผยนะครับว่าต้นทุนกับกำไรของเขาในการผลิตสกินแคร์1ชิ้นเนี่ยเท่าไหร่และมันมากหรือน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเขา
แสดงให้เห็นสิ่งที่อิงพยายามพูดมาตลอดนะครับว่าสกินแคร์ที่ดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นสกินแคร์ที่แพงบอกเลยว่าสะเทือนวงการสกินแคร์มากๆเลยนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่แหละคือสิ่งที่ผู้บริโภครุ่นใหม่แบบอิงต้องการรู้ว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยคุ้มค่ากับส่วนผสมที่ได้กลับมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบ counter brand เนี่ยอิงไม่มีสิทธิ์อะไรมา judge คุณเลยนะครับเพราะอิงก็เป็นคนที่ยอมกู้ธนาคารเพื่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งที่ใส่อะไรบ้างได้ไหมเนี่ยใส่ร่มกัน UV ยังไม่ได้สักคันหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกกดดันว่าต้องซื้อ counter brand ถึงจะมีผิวที่ดีอิงบอกได้เลยนะครับว่าคุณไม่ได้พลาดอะไรเลยในการไม่ซื้อของพวกนั้นเพราะฉะนั้นส่วนตัวอิงก็ขอให้ Estée Lauder นะครับอยู่ในเทียร์งงนะแล้วจริงๆเนี่ยอิงขอโยง counter brand ทั้งหมดนะครับลาแมร์ลันโคมแล้วก็คาแลงเข้ามาอยู่ในเทียร์นี้เพราะเหตุนี้ด้วยนะครับต่อไปก็คือแบรนด์คลินิกนะครับเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่สุดๆมีผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวที่อิงชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิก ID อิงก็คิดว่าโอเคหรือว่าตัว Take the Day Off Cleansing Balm ตัวนี้อิงก็เคยพูดถึงอยู่บ่อยๆแต่โดยรวมเนี่ยอิงคิดว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเอ็นดูนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างล้าหลังเพื่อนๆสำหรับอิงเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนกับอาม่านะครับที่ค่อนข้างเหนื่อยในการไล่ตามเทรนด์ใหม่ๆอิงรู้สึกว่าฟอร์มูล่าหลายตัวของเขาเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาหลาย10 ปีแล้วบางตัวยังมีพวกแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำหอมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยอิงคิดว่าเขาไม่ค่อย innovative เท่าไหร่เมื่อเทียบกับคู่แข่งก็เลยขอให้อยู่ในเทียร์ทาได้อะนะครับเราไปกันต่อที่กลุ่มแบรนด์ niche กันบ้างดีกว่าและแบรนด์แรกก็คือ Crave นะครับไม่ต้องคิดมากเลยขอให้มงลงตอนนี้เลยนะครับอิงอาจจะมีความ bias นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เจ้าของก็เป็นยูทูบเบอร์สายส่วนผสมเหมือนกันแต่ว่าอิงชอบแนวคิดนะครับวิธีการทำการตลาดวิธีการสื่อสารนะครับส่วนผสมแล้วก็ชอบความรักโลกของเขาสุดก็คือชอบทุกอย่างเกี่ยวกับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หนึ่งที่เห็นปัญหาแล้วก็ความสับสนของผู้บริโภคที่เขาสับสนในตัวเลือกมากมายในตลาดนะครับแล้วก็ประโคมสกินแคร์จนเกราะป้องกันผิวพังแบรนด์ Crave เขามีแนวคิดที่ว่าเราควรลดสเต็ปนะครับแล้วก็ลดส่วนผสมใช้แต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นฟังดูคุ้นๆหรือเปล่าเหมือนกับสิ่งที่ออกมาจากปากอิงในทุกวิดีโอเลยนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของเขามันก็อ่อนโยนแล้วก็ตรงคำเคลมจริงๆนะครับอิงก็ใช้หมดมาไม่รู้กี่หลอดแล้วต่อไปก็คือแบรนด์ The Ordinary นะครับเป็นแบรนด์ที่อิงชอบมากเมื่อปี2 ปีที่แล้วเป็นแบรนด์ที่ทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจส่วนผสมมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับส่วนผสมอย่าง Niacinamide หรือว่า Alpha Arbutin แต่ว่า fast forward มาปีนี้เนี่ยอิงกลับรู้สึกว่าเทรนด์ของการใช้ส่วนผสม Active 1 ตัวในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันค่อนข้างควรจบลงได้แล้วอ่ะอิงคิดว่ามันไม่มีเหตุผลนะครับว่าทำไมส่วนผสมอย่าง Niacinamide เนี่ยมันจะต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์เซรั่มแยกทั้งที่เราสามารถลดสเต็ปนะครับแล้วก็หาส่วนผสมนี้ได้ใน Moisturizer หรือว่า Toner หรือว่าเซรั่มต่างๆที่มีส่วนผสม Active ดีๆอื่นๆอยู่เยอะที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวการต้องมานั่งเลเยอร์เซรั่มแบบ Niacinamide ต่อด้วยเซรั่ม Alpha Arbutin ต่อด้วยเซรั่มสารสกัดอื่นๆเนี่ยทั้งหมดนี้มันเพิ่มโอกาสในการระคายเคืองการทับถมของส่วนผสมนะครับแล้วก็เกิดขุยด้วยทางที่ดีอิงคิดว่าเราหาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่มันผสมทุกอย่างมาให้แล้วอย่างลงตัวเลยดีกว่าอิงก็เลยอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับแบรนด์ The Ordinary แล้วช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ขอให้มันอยู่ในเทียร์ปังปุบละกันแบรนด์หนึ่งที่อิงคิดว่าตอบโจทย์ปัญหาที่อิงมีกับ The Ordinary ได้เนี่ยก็คือ The Inky List นะครับเป็นแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อฆ่า The Ordinary เลยเพราะว่าเขาทำสกินแคร์ที่อิงรู้สึกว่าได้ผ่านกระบวนการคิดมามากกว่า The Ordinary เพื่อยกตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวอิงจะเปรียบเทียบ Niacinamide ของทั้ง2แบรนด์เห็นได้ชัดเลยว่า The Inky List มีส่วนผสมที่น่าสนใจมากกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็น Squalane หรือว่า Phospholipids ที่ทำให้เนื้อสัมผัสดีแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวมี Glycerin Hyaluronic Acid แล้วก็ Panthenol ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็มี Allantoin ช่วยลดการระคายเคืองด้วยนะครับโดยรวมค่อนข้างครบมากๆในขณะที่ The Ordinary เนี่ยน่าเบื่อแบบอย่างกับคิดไม่ออกแล้วอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยนะครับอิงก็เลยขอให้ The Inky List เนี่ยมงลงไปเลยนะครับเอาละครับแบรนด์สุดท้ายเพราะว่าอิงเริ่มรู้สึกมึนหัวแล้วพอดีเมื่อเช้าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับแบรนด์สุดท้ายก็คือ Pixi นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะนึกถึงตัว Glow Tonic ของเขาที่ใช้กรด Glycolic Acid เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่อิงคิดว่าอ่อนโยนนะครับเลยอิงก็เคยพูดถึงมาแล้วแต่ว่า Pixi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่สะท้อนถึงอย่างหนึ่งที่อิงไม่ชอบมากๆเลยเกี่ยวกับวงการสกินแคร์นั่นก็คือการทำผลิตภัณฑ์ที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไรเหมือนออกสินค้ามา just for the
sake of it มีอะไรบางอย่างที่เรียกว่า gold luminous oil นะครับที่เป็นน้ำมันผสมกับทองไปอยู่ในมุมถูกลงโทษกับ smoothie เลยนะครับหรือว่าอะไรบางอย่างที่เรียกว่า pearl brightening oil นะครับที่มีน้ำมันมะพร้าวที่พบเคสของคนที่สิวเห่อเยอะมี olive fruit oil นะครับที่งานวิจัยชี้ว่าอาจจะทำให้ผิวเนี่ยขาดน้ำกว่าเดิมแล้วก็มีน้ำหอมโดยรวมก็เลยเป็นแบรนด์ที่อิงคิดว่ามีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่อิงไม่เข้าใจนะครับแล้วก็อิงกลัว ก็เลยขอให้อยู่ใน tier boot เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลับกันหรือยังเอ่ย วันนี้อิงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าอิงไม่ได้มาโจมตีแบรนด์ไหนเป็นความคิดเห็นแล้วก็ข้อสังเกตส่วนตัวของอิงนะครับที่อิงได้จากการลองใช้แล้วก็การศึกษาแต่อิงก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะฉลาดแล้วก็เข้าใจตรงนี้กันอยู่แล้วนะครับอะไรที่ดีเราก็ให้คำชมนะครับแต่ว่าอะไรที่เราอาจจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวเราก็พูดตามตรงเพราะว่าเราเป็นผู้บริโภคที่ต้องการแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผิวที่เรารักแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ยเห็นต่างหรือว่าเห็นด้วยกับอิงในแบรนด์ไหนบ้างหรือเปล่าก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะชอบวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามอิงได้บน Facebook กับ IG นะครับอิงก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับสกินแคร์ที่อาจไม่ได้พูดถึงบนช่องนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วอิงจะขอไปนอนก่อน